คุณจำตัวเองสมัยที่เพิ่งเรียนจบใหม่ๆแล้วจะต้องยื่นสมัครงานครั้งแรกได้ไหมคะตอนนั้นหลายคนก็น่าจะได้ยินคำว่างานรูทีนขึ้นมาเป็นครั้งแรกเนาะแล้วเวลาที่เราพูดถึงงานรูทีนมันจะมีคำอีกคำหนึ่งที่เด้งขึ้นมาแทบจะพร้อมกันเลยนั่นก็คือคำว่าน่าเบื่อซึ่งสมัยที่นัดยังเด็กเนี่ยนัดไม่ได้แค่คิดหรอกค่ะนัดทำด้วยนะคะสิ่งที่นัดทำลงไปก็คือนัดใช้วิธีตัดตัวเลือกเลยค่ะบริษัทไหนองค์กรไหนที่มีเครื่องแบบพนักงานนะคะน่าจะตัดช้อยตัวเลือกนั้นทิ้งไม่ยื่นสมัครงานทีนี้วันเวลามันก็ผ่านมาเนิ่นนานมากแล้วเนาะพอเรามองย้อนกลับไปเนี่ยก็รู้สึกว่าตัวฉันเองในสมัยนั้นทำไมช่างคิดได้แบบเด็กน้อยมากๆเลยนะคะวันนี้นัดก็เลยอยากจะมาแบ่งปัน Fix Mindset ของตัวนัดเองนี่แหละเกี่ยวกับการทำงานแล้วก็ชีวิตประจำวันที่เรามองว่าน่าเบื่อวันนี้อยู่ดีๆคุยกันเรื่องนี้ค่ะสวัสดีค่ะนัดอยู่ดีๆดูแลอารมณ์จัดการตัวเองในชีวิตประจำวันค่ะสมัยเรียนนัดมีรุ่นพี่สาวสวยอยู่คนหนึ่งนะคะเธอเรียนจบแล้วก็ทำงานธนาคารชื่อดังแห่งหนึ่งมาโดยตลอดเลยค่ะแต่ว่าตัวเราตอนนั้นน่ะที่ยังเป็นนักศึกษาอยู่เนี่ยก็สงสัยมากว่าทำไมรุ่นพี่เขาถึงเลือกทำงานธนาคารนะเพราะว่าเรามองว่ามันเป็นงานรูทีนอะทีนี้เวลาก็ผ่านไปแล้วก็เมื่อไม่กี่ปีเนี่ยก็มีโอกาสได้กลับมาเจอรุ่นพี่คนนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะก็เลยถามไปว่าทำไมถึงเลือกทำงานธนาคารหรอรุ่นพี่ก็ตอบออกมาว่าอ๋อเพราะว่ามันมีเครื่องแบบพนักงานนัดฟังแล้วนัดแบบตรรกะในหัวคือไม่ทำงานเลยคือแบบนอกเหนือความเข้าใจของเราก็ถามไปว่ามันไม่น่าเบื่อหรอแบบใส่ชุดเดิมๆทุกวันแล้วก็ทุกคนมองไปทุกคนก็แต่งตัวเหมือนกันรุ่นพี่ก็มองว่าไม่นะนางมองว่ามันช่วยประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดเงินตอนเช้าพี่ก็ตื่นมาแล้วก็ไม่ต้องคิดว่าวันนี้จะใส่อะไรไม่ต้องเสียเวลา mix and match ให้มันลงตัวกว่าจะออกจากบ้านได้เพราะว่าก็แค่หยิบชุดมาแล้วก็ใส่แล้วก็ออกบ้านได้เลย มันช่วยประหยัดเงินเพราะว่าเราไม่ต้องช้อปปิ้งถ้าทำงานอย่างอื่นน่ะก็ต้องคอยตามเทรนด์ว่าตอนนี้อะไรอินอะไรเอาแล้วเดี๋ยวก็ต้องคอยช้อปปิ้งชิ้นใหม่ๆอยู่เรื่อยๆแล้วก็ต้องหาทางทำให้มันแมตช์ได้กับสิ่งที่มีในตู้อยู่แล้วซึ่งพี่เขาไม่ต้องเสียทั้งเงินและเวลาตรงนี้นะคะนัดฟังแล้วนัดก็แบบนี่เองค่ะเคล็ดลับการออมเงินของนางนะคะนี่เองค่ะเหตุผลว่าทำไมรุ่นพี่สามารถสมัครเรียนปโทในสาขาแล้วก็มหาลัยที่เธออยากเรียนแล้วเธอก็จ่ายเองนะคะสามารถเทคคอร์สพัฒนาตัวเองราคาไม่ถูกได้นะคะแล้วก็ซื้อคอนโดใกล้แม่น้ำเจ้าพระยาตกแต่งด้วยเฟอร์สวยๆของโอกิทั้งห้องนะคะนัดแบบทำไมฉันในวันนั้นคิดไม่ได้แบบนี้นะพอได้ฟังเหตุผลแบบนี้ของรุ่นพี่แล้วอะเราก็จะนึกถึงคนอีกคนหนึ่งเลยคนที่ใส่เสื้อผ้าแบบเดิมทุกวันมาเป็น10ปีนะคะคนนั้นก็คือสตีฟจ็อบส์และเสื้อคอเต่าสีดำของเขาจริงๆแล้วมันไม่ใช่เสื้อผ้าหรอกที่ทำให้เรารู้สึกเบื่อไม่ใช่เสื้อผ้าหรอกที่มันจะมีผลต่อการทำงานว่าเราจะทำงานได้ดีหรือว่าทำงานได้ไม่ดีแล้วมันก็ไม่ใช่เสื้อผ้าหรอกที่จะเป็นตัวตัดสินว่าเราอะมีความคิดสร้างสรรค์หรือไม่มีความคิดสร้างสรรค์ทั้งหมดทั้งมวลนั้นนะมันอยู่ที่ mindset ล้วนๆเลยค่ะคุณก็อาจจะบอกว่างานรูทีนก็เรื่องนึงเครื่องแบบก็เรื่องนึงแล้วถ้าเกิดมันเป็นอะไรที่แบบระเบียบเยอะๆพิธีการจ๋าๆสุดยอดถึงความทางการระเบียบการอะไรเงี้ยเยอะมากๆแบบนั้นยังจะไม่เรียกว่าน่าเบื่ออีกหรือไงนัดเข้าใจอารมณ์นี้เป็นอย่างดีเพราะว่านัดก็มองแบบที่คุณมองอย่างนั้นมาตลอดชีวิตเหมือนกันค่ะโอเคเรามาลองมองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์หลายพันปีของมนุษย์กันนะคะถ้าพูดถึงคนที่เป็นสุดยอดถึงความเจ้าพิธีการนะคะหน้าของคนนี้จะลอยขึ้นมาเลยค่ะคนนั้นก็คือคงจื้อค่ะไม่มีใครในประวัติศาสตร์มนุษย์อีกแล้วที่จะพูดเรื่องพิธีการมากไปกว่าคงจื้อนะคะนัดได้รู้จักคำสอนของคงจื้อเป็นครั้งแรกจากหนังสือของโอโชนะคะนั่นก็คือเล่มเต๋าค่ะโอโชอธิบายคำสอนของเหล่าจื้อได้ดีมากๆนะคะจนมันเป็นจุดเริ่มต้นให้เราไปแสวงหางานเขียนเล่มอื่นๆเกี่ยวกับเต๋ามาอ่านแต่ว่าโอโชไม่ชอบคงจื้อค่ะแล้วเพราะว่าเราได้รู้จักคงจื้อเป็นครั้งแรกจาก
งานเขียนเล่มนี้มันก็เลยทำให้เราได้รับอิทธิพลทางความคิดของโอโชมาด้วยนะคะนั่นก็คือทำให้เรามองว่าหงจื้อพิธีการเยอะน่าเบื่อมากเจ้าระเบียบพิธีการวินัยทั้งนั้นเลยนะคะแต่ว่ามุมมองเรื่องพิธีการของนัทมันเปลี่ยนไปตั้งแต่ได้มาอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะทุกวันเป็นวันที่ดีความสุข15ประการที่การชงชาสอนฉันนะคะขนาดว่าเป็นคนญี่ปุ่นด้วยกันเองนะมองเข้าไปที่พิธีชงชานะคะเขาก็ยังมองเลยว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจุกจิกรายละเอียดยิบย่อยเยอะมากๆพิธีกรรมพิธีการเยอะมากจริงๆนะคะแต่ว่าหนังสือเล่มนี้เขียนโดยคุณผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเธอเรียนชงชามา25ปีค่ะพอนัดอ่านหนังสือเล่มเนี่ยถึงได้เข้าใจว่าจริงๆแล้วบรรพบุรุษของเราเขาไม่ได้เป็นโรคจิตอยากแกล้งเราถึงได้ใส่รายละเอียดลงมาในพิธีการเยอะขนาดนี้หรือว่าเพราะว่าฉันอยากจะแสดงถึงอำนาจแสดงถึงความรุ่มรวยความฟุ้งเฟ้อของฉันนะคะแต่ว่ามันก็คงจะมีบรรพบุรุษบางบ้านที่เป็นอย่างนั้นแต่ว่าเอาเป็นว่าบรรพบุรุษที่เรานับถือที่เราเคารพอย่างน้อยเขาก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะเหตุผลที่พิธีการจะต้องมีรายละเอียดเยอะขนาดนี้มันเป็นกุศโลบายใส่ลงมาเพื่อทำให้เราได้เจริญสติค่ะในพิธีชงชาเนี่ยมันมีสิ่งที่เราจะต้องทำแล้วก็สิ่งที่เราจะต้องโฟกัสอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเราจะต้องรู้วิธีฟังเสียงน้ำเดือดจากหม้อต้มต้องรู้ว่าเดี๋ยวจะต้องตักน้ำจากก้นหม้อกลางหม้อหรือว่าจากผิวน้ำนะเพราะว่าน้ำจากแต่ละส่วนของหม้อก็จะถูกใช้ในบริบทที่แตกต่างกันหรือว่าพอฤดูกาลเปลี่ยนผ่านไปแล้วเนี่ยลำดับขั้นตอนในการชงชาก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคะรายละเอียดต่างๆที่ถูกใส่ลงมาพวกนั้นน่ะมันคือการฝึกฝนสติของเราให้อยู่กับปัจจุบันอยู่กับปัจจุบันอยู่กับปัจจุบันต่อเนื่องไปในทุกๆขณะที่ทุกกิจกรรมในพิธีการดำเนินไปก็เท่ากับว่าสติของเราถูกฝึกฝนอย่างต่อเนื่องสติที่ถูกฝึกฝนจนต่อเนื่องก็คือสติที่ได้รับการขัดเกลามันก็จะเกิดความแจ่มใสสติที่แจ่มใสก็จะสามารถรู้สึกรับรู้ได้ถึงความเบิกบานใจรับรู้ได้ถึงความชื่นบานของทุกสรรพสิ่งไม่ว่าจะเป็นสิ่งละอันพลาน้อยขนาดนั้นดังนั้นเวลาที่คุณจะต้องทำอะไรเป็นลำดับขั้นทำซ้ำๆแบบเดิมวันแล้ววันเล่าอย่ามองข้ามคุณค่าของสิ่งสามัญธรรมดาที่เราทำอยู่ทุกวันเพราะนั่นคือโอกาสให้เราได้ฝึกฝนสติของตัวเองค่ะทีนี้เราก็มาถึงโคดที่เปลี่ยนมุมมองเรื่องรูทีนของนัดไปได้แบบ180องศานะคะนั่นก็คือโคดของกุสตาฟ โฟแบร์ค่ะ Be regular and orderly in your life so that you may be violent and original in your work แปลว่าจงใช้ชีวิตให้สม่ำเสมอและมีระเบียบจะได้เก็บความแรงและความสดใหม่ไปใส่ในผลงานของตัวเองขยายความประโยคนี้เพิ่มเติมนะคะก็แปลว่าให้เราลดความวุ่นวายในชีวิตประจำวันของเราลงค่ะสิ่งที่มันจะทำให้เราสิ้นเปลืองแรงสิ้นเปลืองพลังงานสิ้นเปลืองความคิดสิ้นเปลืองอารมณ์นะคะใดๆเหล่านี้ลดได้ลดจัดการมันให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาคิดซ้ำหรือว่าเสียอารมณ์ใหม่ๆเพื่อแก้ปัญหามันในทุกๆครั้งนะคะเราจะได้ออมแรงออมพลังเอาไว้ไปทุ่มเทใส่ลงไปในผลงานที่เราอยากสร้างสรรค์จะดีกว่าค่ะถ้าคุณลองไปเซิร์ชดูนะคะไม่ว่าจะเป็นชื่อบิลเกตบีโธเฟนดาวินชีไอน์สไตน์หรือว่าดาไลลามะแล้วก็ตามด้วยคำว่ารูทีนใน Google คุณก็จะพบว่าชีวิตประจำวันของพวกเขาแลดูน่าเบื่อมากนะคะแต่ไม่ว่ามันจะเป็นชีวิตประจำวันที่ดูน่าเบื่อขนาดไหนมันก็เป็นชีวิตประจำวันที่ถูกออกแบบมาแล้วว่าจะปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ดึงศักยภาพในตัวพวกเขาออกมาได้สูงสุดนะคะพวกเขาเซตโครงสร้างวันเวลาของตัวเองออกมาเพื่อที่จะทำให้พวกเขาโฟกัสได้ดีที่สุดเวลาที่พวกเขาทำงานค่ะพอพูดชื่อคนดังที่ประสบความสำเร็จออกมาแบบนั้นเนี่ยไม่กล้าเล่าเรื่องตัวเองต่อเลยค่ะแต่ว่าชีวิตประจำวันของนัทก็โมโนโทนมากค่ะแต่ละวันตื่นเช้าก็ไม่ต้องคิดหรอกว่าวันนี้จะทำอะไรก็ไม่ต้องคิดด้วยว่าวันนี้จะอยากวิ่งไหมมีอารมณ์อ่านหนังสือหรือเปล่าที่ไม่ต้องคิดแล้วก็ไม่ต้องรออารมณ์เนี่ยเพราะว่าทุกอย่างมันถูกเซตเป็นระบบไว้หมดแล้วค่ะคุณมองแล้วคุณก็คงจะแบบเป็นรูทีนที่น่าเบื่อจริงชีวิตไม่มีสีสันอะไรเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ถ้าใครมาชวนคุยเรื่องซีรีส์เนี่ยก็จะคุยไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะว่านัดเลิกดูซีรีส์มานานแล้วค่ะหรือว่าถ้าใครคุยเรื่อง drama นะคะนัดก็ไม่ค่อยเล่น social เท่าไรก็จะคุยกับใครไม่ค่อยรู้เรื่องอีกเหมือนกันนะคะนัดใช้วิธีว่าอันไหนสำคัญและจำเป็นเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวพี่ก็จะมาสรุปข่าวให้เราฟังเองนะคะแต่นัดก็มองว่ามันเป็น routine ที่โอเคเลยแหละทำให้เรามีโฟกัสดีเวลาทำงาน หัวแล่นคิดงานออกแล้วก็มีเรี่ยวมีแรงในการทำงานค่ะก็นี่แหละค่ะทุกท่านมุมมองเรื่องรูทีนของนัดตั้งแต่สมัยที่เรียนจบใหม่ๆมาจนถึงปัจจุบันว่าแตกต่างไปยังไงบ้างนะคะก็หวังว่าชีวิตน่าเบื่อน่าเบื่อของนัดจะทำให้คุณได้ลองสังเกตชีวิตประจำวันของตัวคุณเองในแง่มุมที่ต่างไปค่ะก่อนจะจากกันนัดมีเรื่องที่สงสัยมากๆอยู่เรื่องหนึ่งว่าตั้งแต่เวลาที่คุณตื่นนอนไปจนถึงตอนที่คุณเริ่มทำงานคุณใช้เวลาตรงนี้ทั้งหมดกี่ชั่วโมงทำอะไรกันบ้างเหรอคะอยากรู้จริงๆค่ะเขียนมาเล่าให้ฟังตรงช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะนัดจะรออ่านอยู่ค่ะขอบคุณที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันขอบคุณที่ติดตามรับชมอยู่ดีๆ Live Well อย่าลืมว่าคนสร้างสรรค์ใช้ชีวิตสร้างสรรค์ดูแลตัวเองทุกท่านสวัสดีค่ะ